Hello everyone, welcome to English class by teacher Gipti Pawan Titilawood again. And today I hope you are all very well. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะคะยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูกิฟต์ทิพย์วันสิทธิรบุตรอีกครั้งค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูกิฟต์ก็หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะสบายดีค่ะOkay, all students, are you ready to learn English is fun by teacher Giftทิพย์วันสิทธิรบุตร Okay, ready, let's go ค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนวิชาภาษาอังกฤษแสนสนุกกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง sea animals and water animals. Today we will learn about sea animals and water animals. What is the animals? Sea animal. Do you know sea animals? Yes, correct. Sea animal ก็คือสัตว์ทะเลนะคะสัตว์ใต้ทะเลสัตว์ทะเล and water animals แล้วก็สัตว์น้ำนะคะเราไปดูนะคะสัตว์ทะเลกับสัตว์ทะเลนะคะก็คือทะเลเป็นไงคะน้ำเค็มใช่ไหมคะกับสัตว์น้ำจืดนั่นเองนะคะโอเค let's learn together นะคะ the first is what is this the first is yes correct is right นะคะนี่คือฉลามนั่นเองนะคะฉลามนะคะฉลามก็คือ shark S H A R K shark ฉลามนั่นเองนะคะ and next what is this very good whale นะคะ W H A L E whale ก็คือวาฬนั่นเองนะคะ next dolphin ก็คือโลมานะคะ D O L P H I N dolphin โลมา and next yes แมงกะพรุนนะคะแมงกะพรุน jellyfish J E L Y F I S H jellyfish แมงกะพรุนนะคะ and next หมึกกล้วยนะคะหมึกกล้วยเด็กๆเคยทานใช่ไหมคะ squid S Q U I D squid ก็คือหมึกกล้วยนั่นเองนะคะต่อไปถ้าเป็นหมึกยักษ์นะคะหมึกยักษ์นะคะภาษาอังกฤษเสียง octopus O C T O P U S octopus หมึกยักษ์นั่นเอง and next what is this very good ปลาดาวนะคะปลาดาวภาษาอังกฤษเสียง starfish S T A R F I S H starfish ปลาดาวนั่นเองนะคะ next what is this you are going to see นักเรียนเคยเห็นไหมคะม้าน้ำนะคะม้าน้ำนะคะเสียง seahorse S E A H O R S E seahorse ม้าน้ำ and next ปูนะคะ crab C R A B crab นะคะก็คือปูนั่นเอง and next นี่คืออะไรคะแมวน้ำนะคะแมวน้ำนะคะประกอบไปด้วย S E A L seal แมวน้ำ what is this yes it is a turtle เต่านะคะ T U R T L E turtle
turtle คือเต่านั่นเองต่อไปค่ะนี่คืออะไรคะ very good สาหร่ายทะเลสีเขียวนะคะสาหร่ายทะเลสีเขียวนะคะเราออกเสียงว่า seaweed seaweed นะคะ S E A W E D seaweed นะคะสาหร่ายทะเลสีเขียวนั่นเอง next นี่ก็คือสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลนะคะสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลออกเสียง plum plum K E L P plum นะคะสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล and next what is this yes ปะการังนะคะปะการังสวยๆนะคะปะการังเสียง coral coral นะคะ C O R A L coral ปะการังต่อไปหอยนะคะหอยนะคะ shells shell S H E L L shell shell หรือเราเรียกว่าหอยเชลล์หอยเชลล์นั่นเองนะคะ shell ต่อไปนี่คืออาหารเลิศรสที่เด็กๆเคยทานและอร่อยที่สุดเลยนะคะ this is our salmon salmon S A L M O N salmon ปลาแซลมอนนะคะปลาแซลมอนที่เราเรียกปลาแซลมอนนะคะภาษาอังกฤษเสียง salmon ต่อไปค่ะ next ปลาทูน่านะคะปลาทูน่า tuna T U N A tuna นะคะคือปลาทูน่านะคะที่เราเรียกปลาทูน่านะคะภาษาอังกฤษเสียง tuna ต่อไปนี่คืออะไรคะปลาไหลนะคะปลาไหลเอาเสียง ear W E L ear ปลาไหล and next ปลาทองนะคะปลาทอง goldfish G O L D F I S H goldfish and next กุ้งนางนะคะกุ้งนาง pearls P R A W N pearls กุ้งนางต่อไปนี่คือกุ้งกล้ามกรามนะคะกุ้งกล้ามกรามนะคะหรือเราเรียกทับศัพท์กันบ่อยๆว่ากุ้ง lobster ใช่ไหมคะ lobster L O B T E R lobster อันนี้กุ้งฝอยนะคะกุ้งฝอย shrimp S H R I M P shrimp ต่อไปหอยแมลงภู่นะคะหอยแมลงภู่ mussel M U S E L mussel ต่อไปหอยแครงนะคะหอยแครง coral C O C K L E coral หอยแครงนะคะต่อไปหอยกาบนะคะ clam C L A M clam และก็หอยทากนะคะหอยทาก snail S N A I L snail คืออะไรคะโอเค alright กบนะคะกบ frog F R O G frog และนี่คือ this is a crocodile จระเข้นะคะ C R O C O D I L E crocodile 5. Dolphins live in the sea Sharks live in the ocean Dolphins live in the sea โลมานะคะอาศัยอยู่ในทะเล Sharks live in the ocean แต่ฉลามเนี่ยนะคะอาศัยอยู่ในมหาสมุทรน้ำลึกๆเลยนะคะ
นะคะ what is it what is it ถ้าเราอยากจะถามนะคะเหมือนที่คุณครูกิฟต์นะคะบอกว่า this is a salmon this is an eel ใช่ไหมคะ this is a shape this is a jellyfish ต้องตอบเวลาเราถามว่า what is it มันคืออะไรนะคะมันคืออะไรเช่น is a salmon is a salmon เวลาที่ถามว่า what is it นะคะมันคืออะไรต้องตอบด้วยคำว่า is a salmon มันคือปลาแซลมอนหรือ what is it is an eel is an eel มันคือปลาไหลทีนี้ถ้าเราอยากถามว่าสัตว์ทะเลที่คุณชอบที่สุดคืออะไรนะคะเราจะใช้คำถามว่า what sea animal do you like what sea animal do you like สัตว์ทะเลที่คุณชอบที่สุดคืออะไรนะคะถ้ามีคนมาถาม Teacher Gift if have someone to ask Teacher Gift what sea animal do you like I like dolphin Teacher Gift like dolphin Teacher Gift answer is I like dolphin คุณครูกิฟก็จะตอบว่าฉันชอบโลมานะคะแล้ว have someone to ask me again whales and dolphin are not fish วาฬและโลมานะคะไม่ใช่ปลานะคะไม่ใช่ปลา How many jellyfish are there in the ocean How many jellyfish are there in the ocean แมงกะพรุนอยู่ในมหาสมุทรทั้งหมดกี่ตัวคะ4 or 15 4 or 15can let we count together 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15 16 17 18 19 20 yes 20 jellyfish in the ocean okay for today thank you very much for your happy to learn happy and your hard work and hope you are all stay safe สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จบไว้เพียงเท่านี้ see you again next time bye bye